วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาตาดาแกะพัสดุนะคะเป็นพัสดุกิจกรรมนะคะเป็นส่งมาจากนี่นะคะชาแนลของน้องแก้มป่องนะคะก็ไปเล่นกิจกรรมมาได้นะคะก็ไปเริ่มแกะดูกันเลยค่ะค่ะตอนนี้ก็ตัดเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เริ่มตัดตรงนี้กันเลยตัดตรงนี้กันเลยค่ะก็ตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็มาเปิดกันเลยตุ๊บแพนด้าบันเจ๊เด้ก็จะเป็นแบบแพนด้าบันนะคะโบชมพูด้วยนี่เลยค่ะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะเนี่ยก็ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่นะคะอุ๊ยอันนี้อะไรเนี่ยตกใจหมดไม่ได้ดูด้านหลังนะคะเขียนว่ามันจะมีแผ่นด้านหลังด้วยนะคะแก้มป่องขอบคุณที่ติดตามช่องของเรานะคะค่ะค่ะก็มาแกะกันเลยค่ะแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะเนี่ยวิ่งตอนนี้ก็แกะได้แล้วนะคะนี่คือแบบนิ่มมากๆเลยค่ะก็ดมกลิ่นดูนะคะเป็นกลิ่นหอมนะคะนี่เลยนะคะก็สำหรับการแกะพัสดุครั้งนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ